การแยกชื่อนามสกุลและคำนำหน้านามออกจากกันนะครับผมเนื่องจากสังเกตว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเซลล์เดียวกันทั้งหมดเลยปัญหาก็คือพออยู่ในเซลล์เดียวกันเนี่ยปุ๊บเราก็จะไม่สามารถถ้าเราต้องการจะแยกแต่ละคนเมื่อก่อนเราอาจจะต้องมาไล่พิมพ์ทีละคนนะครับนายกดไลค์ให้หน่อยนะครับเนี่ยนะเป็นก็จะต้องเป็น3อันนะครับหรือก๊อปมาวางทีละท่อนทีละท่อนอันนี้เราจะมาใช้วิธีการโดยการใช้เครื่องมือที่ Excel มีมาให้นะครับวิธีการก็คือให้ดาร์กในส่วนของข้อมูลที่เราต้องการนะครับผมต้องการจะแยกให้อยู่ของเซลล์ใครเซลล์มันนะครับผมอันที่2ก็คือมากดที่คำว่าข้อมูลนะครับผมและเข้าไปที่คำว่าข้อความเป็นคอลัมน์นะครับผมเสร็จแล้วก็เข้ามาดูว่าให้เลือกช่องบนนะครับมีการใช้ตัวขั้นนะครับผมแล้วกดถัดไปนะครับเลือกท่อนอันนี้จะมีการติ๊กถูกคำว่าพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็กดถัดไปนะครับแล้วก็มาในช่องของเซลล์ปลายทางตัวเนี้ยให้เราลบออกแล้วก็มาคลิกที่เซลล์ที่เราต้องการให้ขึ้นเป็นอันแรกนะครับแล้วกดเสร็จสิ้นสังเกตไหมครับชื่อนามสกุลคำนำหน้านามถูกแยกออกจากกันเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆที่ช่วยให้เราทำงานได้ไวขึ้นโดยใช้เครื่องมือที่ทาง Microsoft Excel มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับลองทำกันดูครับ